มื้อเช้าที่เมืองตรังขนมจีนน้ำยาแกงไตปลากันนะคะพร้อมด้วยผักสดอีกหลายชนิดนะคะกินคู่กับขนมจีนแกงไตปลาเป็นมื้อเช้าที่อร่อยและถูกใจมากเลยนะคะขนมจีนราคาไม่แพงเลยนะคะเพียงจานละ20 บาทกินขนมจีนเสร็จนะคะมาต่อด้วยติ่มซำในราคาเข่งละ20 บาทก็ถือว่าไม่แพงเหมือนกันนะคะสำหรับติ่มซำนะคะมีให้เลือกหลายชนิดด้วยกันค่ะแล้วแต่ว่าใครจะชอบอะไรนะคะสามารถเลือกได้ตามที่ตัวเองต้องการเลยนะคะบอกเลยค่ะว่าทุกอย่างอร่อยสดใหม่